TSMC กล่องดวงใจวงการ AI จุดคอคอดกะจุดความเสี่ยงจุดเปราะบางของวงการ AI เพราะ TSMC คือบริษัทผลิตชิปที่มีประสิทธิภาพที่สุดหนึ่งเดียวของโลกเลยเหรอตอนแรกเข้าใจว่าเป็น NVIDIA ซะอีกอ้าวไม่ใช่ NVIDIA ไหนบอก NVIDIA ผลิตชิปไงอ้าวไม่ใช่อ้าวแล้ว Apple ก็บอกผลิตชิปอย่าง M5 อะไรอย่างเงี้ยอ้าว Apple ไม่ได้ผลิตชิปถ้างั้น TSMC ที่สุดของโลกแล้วจริงๆหรอใช้ที่อื่นไม่ได้เลยหรอซัมซุงของเกาหลีเขาก็แบบเทคโนโลยีเขาล้ำเลิศเหมือนกันนะเขามีแบบเครื่องผลิตชิปแบบหลัก 3-400 ล้านเหมือนกันเอ้าไม่ได้แล้วอเมริกาก็เชิญ TSMC ไปตั้งโรงงานในอาริโซนาในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วไม่ใช่หรอกลัวอะไรอีกอะไม่ต้องกลัวแล้วก็เอาโรงงานเขาไปตั้งแล้วไงแต่ปรากฏก็ยังผลิตชิปไม่ได้สักทีถ้างั้นมันต้องมีบางคนบอกว่าเอางี้ละกันถ้าเกิดว่าอะไรมันจะยากขนาดนั้นแล้ว TSMC คือกล่องดวงใจนะเอางี้จีนไปบุกไต้หวันยึด TSMC ครอง AI แล้วก็เป็นเจ้าโลกให้มันจบไปเลยก็ไม่ได้เหมือนกันไม่มีอะไรง่ายทุกอย่างซับซ้อนมันแบบจึ๊กหมดเลยบอกเลยว่าคลิปนี้ถ้าดูไม่จบมันจะรู้ไม่หมดแล้วเดี๋ยวมันไม่เก็ตนะจริงสนับสนุนข้อมูล TSMC กล่องดวงใจของวงการ AI จะบีบก็ตายจะคลายก็ไม่แน่ใจว่ารอดหรือไม่รอดกันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Side Money Monster กันได้ง่ายมากทำยังไงนะใช่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันและที่อยากให้ทำมากที่สุดคือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยค่ะเผื่อทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีปะคนละทีเดียวใช่กดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณค่ะสารภาพตามจริงเลยนะเอาจริงๆถ้าถามว่าบริษัทไหนในโลกคือกล่องดวงใจของวงการ AI ทรายสารภาพเองเลยทรายเข้าใจว่าเป็น NVIDIA มาตลอดเพราะว่าทรายเข้าใจว่า NVIDIA ผลิตชิปค่ะซึ่งไม่ใช่เพราะที่เข้าใจแบบนั้นอ่ะเพราะทุกคนก็พูดว่า NVIDIA บริษัทชิป NVIDIA บริษัทชิปแต่ไม่ได้มีใครบอกว่า NVIDIA อะไรตึ๊ดชิปและ NVIDIA มูลค่าบริษัทอะใหญ่ที่สุดในโลก 4.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ใช่กล่องดวงใจของ AI เหรอหรือแม้กระทั่งนะไปดูคลิปที่ทรายเคยทำเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินในอุตสาหกรรม AI Money Machine นะทุกบริษัทเลยล้อมรอบก็ต้องแบบหมุนยังไงก็เข้า NVIDIA จะ OpenAI ก็ต้องใช้ชิป NVIDIA Microsoft ก็ต้องใช้ชิป NVIDIA Oracle เป็น Data Center ก็ต้องใช้ชิป NVIDIA ใดๆบริษัทก็ใช้ชิป NVIDIA มีบริษัทเดียวที่ไม่ใช้ชิป NVIDIA ก็คือ Apple เพราะว่า Apple เขาบอกว่าเขามีชิปเป็นของตัวเองชิป Apple ก็ตั้งแต่ M1 M2 M3 จนล่าสุด M5 MacBook M5 คือเรากำลังหาฤกษ์งามยามดีไปถอยอยู่เหมือนกันApple ก็ไม่ได้ผลิตชิปพูดไปก็เขินนิดหน่อยแต่ไม่ต้องเขินก็ได้ใครๆก็เข้าใจผิดได้ใช่ป่ะคือทรายเข้าใจว่า NVIDIA Apple อะไรเงี้ยผลิตชิปแต่เขาไม่ใช่เขาคือบริษัทออกแบบชิปค่ะคือ NVIDIA เขาเป็นบริษัทที่แบบวิศวกรของเขาเป็นคนออกแบบGPU มันจะต้องออกมามีประสิทธิภาพที่สุดของโลกได้ยังไงนะประสิทธิภาพของการแบบใช้พลังงานซอฟต์แวร์บลาอะไรอย่างนี้เรียกว่าคุณค่าหรือว่ามูลค่าของ NVIDIA มันอยู่ที่ทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ intellectual property เพราะเขาคือคนสร้างพิมพ์เขียวหรือว่าดีไซน์ชิปที่ใช่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่ NVIDIA ส่วน Apple เหมือนกันเลยจะเป็นชิปแบบ A19 ใน iPhone หรือว่าจะเป็นรุ่น M5 ใน MacBook ล่าสุด Apple ก็เป็นแค่คนออกแบบเหมือนกันบริษัทเดียว 90% ละกันที่ผลิตชิปให้กับ NVIDIA และ Apple คือ TSMC ค่ะทรายเลยต้องเรียก TSMC ว่ากล่องดวงใจของวงการ AI นะคะเพราะเขาไม่ได้เป็นแค่กล่องดวงใจด้วยเขาเป็นโชคพอยต์ค่ะเขาเป็นคอขวดเขาเป็นคอดกระของวงการ AI ใครจะออกแบบอะไรใดๆมาก็ตามสุดท้ายก็ต้องมาอัดยัดเข้าไปใน TSMC ให้ผลิตชิปก่อนที่จะเป็น AI boom ออกไปคิดดูแล้วกันชิป Series M ทั้งหมดของ MacBook แล้วก็ชิปทั้งหมดของ NVIDIA นะจะเป็นชิปแบบ A100 H100 H200 หรือว่า B200 ของ NVIDIA ชิปที่เป็นที่ต้องการมากที่สุดของโลกตอนนี้ชิปที่ขับเคลื่อน AI Revolution มันผลิตที่ TSMC ค่ะ TSMC ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะไต้หวัน
ที่ถึงประเทศจีนจะประกาศออกมาว่าไต้หวันมันคือส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่แต่มันก็จะยังมีคนที่แบบเรียกแบบไต้หวันมันต้องเป็นประเทศสิไม่ไต้หวันมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของจีนเห็นไหมขนาดแบบคนยังเถียงกันอยู่เลยอ่ะเพราะฉะนั้นการที่ TSMC อยู่บนไต้หวันซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจีนเนี่ยนะคะและก็รู้กันอยู่ว่าอเมริกากับจีนไม่ถูกกันมันคือความเสี่ยงสูงสำหรับวงการAI สหรัฐอเมริกาค่ะแล้วพีท เฮดเซกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสงครามของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะคะเคยออกมาบอกเลยนะคะว่าอเมริการู้นะว่าสีจิ้นผิงกำลังเตรียมทุกอย่างเอาไว้สำหรับบุกยึดไต้หวันในปี 2027 ข่าวนี้ใครๆก็รู้ซึ่งประเทศจีนนะคะเขาก็ดูเหมือนว่าเขาจะทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าจีนมีทั้งสร้างแล้วก็ทดสอบเรือรุ่นใหม่ออกแบบมาเลยที่ทุกคนบอกว่าออกแบบมาเพื่อการบุกไต้หวันปี 2027 เนี่ยแหละจีนมีการสร้างเรือเฟอร์รี่เชิงพาณิชย์แบบ 70 ลำที่สามารถขนกำลังพลขนเครื่องบินขนอาวุธรบซึ่งไอเรือเฟอร์รี่ที่จะพร้อมขนกองทัพไปเนี่ยนะมีกำหนดว่าจะต้องเสร็จภายในปี 2026 และตั้งแต่ 2022 2024 และจีนก็มีการซ้อมรบไม่ได้ซ้อมไกลซ้อมมันรอบๆเกาะไต้หวันเนี่ยนะคะดูจากแผนที่นี่สิ 2022 ก็มีซ้อมรบ 2024 ก็ยังมาซ้อมรบไม่นานมานี้ก็ซ้อมรบซ้อมมันอยู่รอบๆเกาะไต้หวันเนี่ยแหละถ้างั้นคำถามเลยนะถ้าจีนเกิดจะแบบเฮ้ยปั๊บยึดไต้หวันขึ้นมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ TSMC จริงๆNvidia กับ Apple เขาจะไม่มีที่ผลิตชิปเลยเหรอในเมื่อ Nvidia กับ Apple เขาเป็นชิปดีไซเนอร์นะเขาเป็นคนออกแบบพิมพ์เขียวอะไรใดๆก็มีแบบแล้วก็ส่งให้บริษัทอื่นออกแบบไปสิมันไม่ได้เหรอคำตอบคือไม่ได้เพราะว่ามันคือชิปไม่ใช่กล่องกระดาษทิชชู่ที่จะไปหา OEM บริษัทไหนโรงงานไหนทำก็ได้เพราะว่าชิปที่ Apple กับ Nvidia ทำเนี่ยนะมันคือชิปรุ่น 3-4 นาโนเมตรซึ่งไฮเทคที่สุดในโลกแล้วค่ะแล้วก็มีแค่ 2 บริษัทในโลกที่ทำได้คือ TSMC และ Samsung เพราะว่าไอชิป 3-4 นาโนเมตรมันไม่ใช่ชิปขนาดเล็กมันคือชิปขนาดเล็กเลยค่ะเรียกว่าผมเส้นหนึ่งผมที่ถ้าทรายหยิบขึ้นมาทุกคนก็จะมองไม่เห็นนะผม1เส้นมีขนาด 70,000 นาโนเมตรแปลว่าไอชิป 3-4 นาโนเมตรพวกนี้นะมันเล็กกว่าผมถึง 3,000 ถึง 4,000 เท่าค่ะคุณผู้ชมและเพราะฉะนั้นแกเอามือเข้าไปกระจกในผมมันยังทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปผลิตชิปที่มันเล็กขนาดเล็กกว่าผม 3-4,000 เท่ามันต้องใช้ความแม่นยำที่เรียกว่าแม่นยำอย่างบ้าคลั่งไปเลยทีเดียวและสาเหตุที่เขาจะต้องทำชิปให้มันเล็กขนาดนั้นเนี่ยนะคะเพราะว่ายิ่งทำทรานซิสเตอร์ให้เล็กมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแบบเอาจำนวนมากขึ้นใส่ลงไปในชิปได้มากขึ้นแล้วมันจะทำให้มันมีพลังงานในการประมวลผลแบบทรงอานุภาพมากขึ้นซึ่งเขาแข่งกันตรงนั้นแหละค่ะและบริษัทที่จะผลิตชิปขนาด 3-4 นาโนเมตรได้เนี่ยนะคะจะต้องเป็นบริษัทโรงงานที่รวยมากด้วยเพราะว่าจะต้องมีเครื่องจักรในการผลิตชิปค่ะแล้วบริษัทที่มีเครื่องจักรสำหรับผลิตชิประดับ 3-4 นาโนเมตรได้เนี่ยนะคะมีที่เดียวคือ ASML ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะซึ่งเครื่องจักรในการผลิตชิปจาก ASML เนี่ยนะคะเครื่องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่300-400 ล้านดอลลาร์สหรัฐจริง ASML เนี่ยเขาก็ไม่ได้จำกัดนะว่าเขาจะส่งเครื่องผลิตชิปนี้ไปแค่ที่ TSMC แต่ว่าทั่วโลกมีแหละแค่มันมีมากที่สุดอยู่ที่ TSMC และ Samsung ค่ะถ้างั้นบอกว่าอุ๊ยเอาจริงๆเครื่องผลิตชิปเครื่องละ 3-400 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ก็ไม่ได้น่าจะสะเทือนขนหน้าแข้งของบริษัทยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะก็ใช่ละมั้ง 3-400 ล้านถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทหลักล้านก็ซื้อได้แหละไม่น่าเป็นไรแต่คือมีแค่เครื่องมันผลิตไม่ได้ไงมันต้องมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญวิศวกรผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์แบบนับ10 ปีมีทั้งซอฟต์แวร์มีทั้งเทคโนโลยีมีทั้ง supply chain อะไรใดๆซึ่งไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บวันนี้แล้วพรุ่งนี้ทำได้มันถึงจะสามารถผลิตแล้วผลิตออกมาได้จำนวนได้ปริมาณที่เยอะมากพอสำหรับที่จะเอาไว้ใช้ในอุตสาหกรรมได้ค่ะพูดอย่างนี้จากข้อมูลชุดเมื่อกี้บางคนบอกถ้างั้นคิดออกถ้าไม่มี TSMC ไปจ้าง Samsung ไงก็ Samsung มีเครื่องเหมือน TSMC ไม่ใช่หรอมันก็ไม่ได้เพราะ Samsung เนี่ยนะเขาเน้นเป็น Memory Chip
เคยพยายามจะทำเป็น processor chip แบบที่ NVIDIA ทำละแต่ทำได้ไม่เท่าและถามว่า NVIDIA เคยพยายามจะใช้ Samsung ไหมเคยเมื่อตอนโควิดที่ผ่านมาค่ะ NVIDIA เนี่ยใช้ Samsung ผลิตชิปขนาด8 นาโนเมตรสำหรับ RTX 30 Series GPU แต่มันมีปัญหาคือชิปจาก Samsung มันไม่สามารถที่จะทนความร้อนได้ขนาดนั้นแล้วมันก็มีเปอร์เซ็นต์ความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 20% ซึ่งเยอะเกินไปมันไม่คุ้มสำหรับที่จะเอามาผลิต GPU ราคาแบบ $30,000 หรือว่ามันไม่คุ้มสำหรับที่จะเอามาผลิตเป็น processor ของ iPhone แบบตัวละ$200แล้ว defect เสียหาย 20% เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าถ้าไม่มี TSMC ขึ้นมาไม่ว่าจะ NVIDIA หรือว่า Apple ไม่มีแผนสำรองในการใช้บริษัทอื่นที่จะเอามาผลิตชิปได้เทียบเท่า TSMC และตรงนี้แหละมันคือกล่องดวงใจมันคือโชคพอยต์มันคือจุดเปราะบางที่จะสามารถทำให้อุตสาหกรรม AI ในสหรัฐอเมริกามีโอกาสแตกเป็นเสียงๆได้เดี๋ยวรีแคปให้ฟังว่าแล้วทำไมวงการ AI มันสำคัญกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นเลยเหรอใช่มันสำคัญขนาดนั้นเลยแหละเพราะว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะที่ผ่านมาไม่กี่ปีมาเนี้ยที่เห็นว่าโอ้โหหุ้นมันขึ้นจังเลย all time high จังเลยมันขึ้นมาจากอะไรมันขึ้นมาจากหุ้นเทคค่ะมันขึ้นมาจาก AI ทั้งนั้นเลยแบบมีคนทำมีมขึ้นมาไงว่า S&P 500ที่รวบรวม500บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกาเอาไว้ที่เห็นมัน all time high ได้ขนาดนี้เอาจริงๆอย่าไปเรียกมันว่า S&P 500ให้เรียกมันได้2แบบคือ S&P 7หรือ S&P 493เพราะถ้าเกิดว่าพูดถึง S&P 7มันคือ Magnificent Seven หรือว่า7นางฟ้าเทคของสหรัฐอเมริกาที่ดูจากเส้นสิเห็นปะมันขึ้นเอามันมีแค่7บริษัทค่ะที่ขึ้นเอาส่วนอีก493บริษัทคือลาบไม่ได้โตคือไม่ได้ร่วงแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแปลว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังโดนอุ้มโดยอุตสาหกรรม AI และถ้าเกิดว่า AI มันไปไม่ได้หรือมันแตกขึ้นมาเศรษฐกิจอเมริกามันก็ไม่น่าจะรอดด้วยค่ะมาถ้างั้นเรากลับมาทะเลาะกับตัวเองกันต่อนะคะว่าอ้าวทำไมถึงบอกว่าถ้าจีนบุกยึด TSMC ไปแล้วมันจะต้องเสี่ยงกับอเมริกาด้วยล่ะในเมื่อสหรัฐอเมริกาเขาก็ได้อัญเชิญ TSMC ไปตั้งโรงงานที่อาริโซนาแล้วไม่ใช่เหรอใช่ TSMC ไปตั้งโรงงานเพิ่มที่อาริโซนาจริงค่ะแต่การที่มีสาขาเพิ่มมันก็ไม่เหมือนสำนักงานใหญ่ไงคะคือนอกจากโรงงาน TSMC ที่อาริโซนานะเขาจะล่าช้ากว่ากำหนดไปหลายปีแล้วเพราะว่าเดิมเนี่ยมีกำหนดว่า TSMC ในอาริโซนาเนี่ยควรจะต้องผลิตชิปได้ภายในปี 2024 แบบผลิตออกมาเป็นหลักอุตสาหกรรมเลยนะแต่มันก็ยังไม่ได้ใช่ป่ะแล้วก็คือต้องขยับไปเรื่อยๆเลื่อนไปจนทั้งล่าสุดบอกว่าเอางี้ต้องผลิตได้ในปี 2028 มันก็หลายปีนะแต่ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเพราะการผลิตชิปมันไม่ง่ายค่ะมันยากมากๆด้วยคนที่จะเข้าไปในโรงงานแบบผลิตชิปต้องใส่ชุดเหมือนแบบชุดห่อทั้งตัวไม่ให้มีฝุ่นติดเข้าไปแล้วไม่ให้มีฝุ่นตกออกไปด้วยเพราะว่าอนุภาคที่เป็นฝุ่นอันเดียวเนี่ยนะมันสามารถทำลายแบบเวเฟอร์อะไรใดๆเขาบอกว่าหลักหลายล้านดอลลาร์สหรัฐได้เลยแล้วตัวโรงงานต้องลงทุนเยอะมากลงทุนเป็นหลักหมื่นล้านส่วนพนักงานที่จะเอาเข้าไปจะต้องเป็นพนักงานที่แบบได้รับการอบรมมีสกิลพิเศษเป็นพันคนมันอบรมมันก็ต้องใช้เวลาเนาะแล้วไหนจะต้องมีซัพพลายเชนมีสารเคมีมีซอฟต์แวร์มีอะไรนะแร่แร่ซึ่งแร่อยู่ในจีนหมดแล้วและอย่างที่บอกไปนะว่าการผลิตชิปเนี่ยจะต้องมีวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า10ปีแบบที่ TSMC เขามีใช่ป่ะแต่ว่าบริษัทหรือว่าโรงงาน TSMC มาตั้งใหม่ในสหรัฐอเมริกาถ้าจะคาดหวังให้คนท้องถิ่นมีความเชี่ยวชาญระดับวิศวกรของ TSMC มันก็คือยังไม่ได้ไงก็จนถึงตอนนี้ก็ยังต้องอาศัยวิศวกรจาก TSMC บินมาแบบดูแลจัดการทำนู่นนี่นั่นให้อยู่ก็คือยังต้องพึ่งพาวิศวกรจากไต้หวันอยู่ดีซึ่งตอนนี้ประเทศอเมริกาเขาก็ถีบตัวแบบแรงสุดเลยนะมีชิปแอคที่ออกมาแบบอัดเงินทุนสนับสนุนให้กับบริษัทชิปอย่างเช่นซื้อ Intel ไปเลย 10% อะไรเงี้ยแต่กว่าจะถึงวันที่อเมริกาจะสามารถผลิตชิปได้เองเหมือนที่คุณภาพเดียวกันกับ TSMC ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันก็น่าจะใช้เวลาแบบเป็นหลักเป็น10ปีก็เป็นไปได้ถ้างั้นมันจะต้องมีคนคิดว่าถ้ามันวุ่นวายยุ่งยากขนาดนี้แล้วนะจีนก็บุกไต้หวันยึด TSMC ยึด AI แล้วครองโลกไปเลยให้มันจบสิมันไม่จบแล้วมันจะไม่มีตอนจบแบบนั้นด้วยเพราะว่าต่อให้จีนไปยึดไต้หวันแล้วได้ TSMC เป็นของตัวเองจีนก็จะไม่ได้ครองโลกแต่
จะทำให้โลกเศรษฐกิจมันพังได้เพราะอย่างแรกเลยนะ TSMC เขาเคยบอกเลยว่าถ้าปล่อยให้จีนมายึดไต้หวันเราก็ยึด TSMC ไว้จริงๆเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ TSMC จะสามารถผลิตชิปแล้วส่งออกไปให้โลกตะวันตกได้โดนตัดขาดณจุดนี้หลายๆคนบอกว่าก็นี่ไงก็จีนก็ยึดเลยไงจีนก็ต้องยืนยิ้มแล้วแหละแต่ไม่ใช่เพราะการที่ TSMC จะผลิตชิปได้เขาก็ต้องใช้ทรัพยากรแล้วทรัพยากรในการผลิตชิปมันมาจากโลกตะวันตกเหมือนกันอย่างเช่นซอฟต์แวร์ก็จากอเมริกาใช่ป่ะเครื่องจักรในการผลิตที่บอกแพงๆตัวละ 3-400 ล้านก็มาจาก ASML มาจากเนเธอร์แลนด์แปลว่าต่อให้จีนยึดไต้หวันได้ยึด TSMC ได้ก็ไม่ได้จะสามารถยึดชิปของโลกนี้ที่มีประสิทธิภาพที่สุดจาก TSMC ได้และการที่ TSMCต้อง stand alone แบบนั้นแบบโดนจีนยึดไปก็คือถูกตัดขาดจาก supply chain เดิมที่สำคัญในการผลิตชิปก็แปลว่า TSMC อาจจะต้องยืนจมน้ำตายโดยการขาด supply chain นั่นแหละซึ่งสหรัฐอเมริกาเองก็เคยบอกนะว่าเอาจริงถ้าจีนยึดไต้หวันนะสิ่งที่อเมริกาจะทำคือตัด supply chain กับ TSMC เลยให้ TSMC ไม่สามารถผลิตชิปคุณภาพนั้นออกมาได้อีกเลยดีกว่ายอมให้จีนยึดAI ของโลกไปเพราะฉะนั้นในฐานะนักลงทุนเราฟังข้อมูลชุดนี้แล้วก็แอคชั่นได้หลายอย่างนะจะลุกหนีไปเลยจะรอสัญญาณหรือว่าจะพร้อมรอรับความเสี่ยงก็ได้เพราะ TSMC อาจจะเป็นกระดานรุกคาดหมากต่อไปของจีนหลังจากที่จีนชนะกระดานแร่เอิร์ธที่เป็นส่วนสำคัญในการผลิตเทคโนโลยีของโลกไปแล้วด้วยการครอบครองการกลั่นแร่แร่เอิร์ธ 90% ของโลกจีนชนะกระดานลิเธียมไปแล้วซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญของแบตเตอรี่ EV ครอบครองไปแล้ว 70% ของโลกจีนชนะกระดานโซล่าเวเฟอร์ไปแล้วซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตพลังงานสะอาดของโลกได้ไป 80% และเกมนี้กำลังบอกว่า next station จีนอาจจะชนะกระดานครอบครอง TSMC ที่เป็นกล่องดวงใจของอุตสาหกรรม AI สหรัฐอเมริกาก็ได้